เกิดรัฐประหารเวลาเกิดรัฐประหารเนี่ยเนติบริกรคือนักกฎหมายที่ไม่มีจรรยาบรรณที่ไม่รักประชาธิปไตยแล้วไปรับใช้กับเผด็จการทุกยุคทุกสมัยจะออกมาก่อนเลยวันนี้รัฐาธิปัตย์อำนาจรัฐาธิปัตย์เป็นของคณะรัฐประหารเรียบร้อยแล้วเขาจะพูดคำนี้ก่อนถ้าพูดถืออำนาจรัฐาธิปัตย์ขนาดนั้นไม่ยอมล่ะถ้าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนัดประชุมเปิดสภาวันถัดไปเลยเกิดอะไรขึ้นรัฐาธิปัตย์จะอยู่ที่ไหนวันนั้นปัญหาคือที่ผ่านมาเมื่อเกิดรัฐประหารนักการเมืองไม่สู้ให้ประชาชนสู้ถ้าครั้งนี้พรรคอนาคตใหม่เข้าไปพรรคการเมืองจะสู้จะเริ่มที่พรรคอนาคตใหม่เราจะสู้โดยกลไกรัฐสภาว่ารัฐาธิปัตย์ยังอยู่ที่สภาครับรัฐาธิปัตย์ยังอยู่ที่สภาเอาสิคุณจะยิงพวกเรา500 คนเหรอคุณจะยิงเราหรือเปล่าผมก็เตรียมใจมาพอสมควรเหมือนกันมาตั้งพรรคการเมือง ก็เตรียมใจมาพอสมควรเหมือนกันผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่ทำรัฐประหารครั้งหน้าคุณอภิรัตน์คงสมพงษ์ถ้าเกิดว่าเป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่แล้วเป็นผู้ทำรัฐประหารจะกล้ายิงคุณสุดารัตน์กล้ายิงคุณอภิสิทธิ์กล้ายิงธนาธรหรือเปล่าผมอยากเดี๋ยวถ้าเรายืนยันว่ารัฐาธิปัตย์ยังอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรครับดูสิจะจัดการยังไงกันละครับต่อสู้ด้วยวิธีสันติวิธีต่อสู้ด้วยวิธีสภาอย่าให้ประชาชนลงถนนประชาชนลงถนนจะเกิดการตายฟรีอีกครั้งไม่เอาแล้ว